Felicity Entertainment บริษัทบันเทิงจากเกาหลีเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในประเทศไทยพร้อมประกาศสร้างแพลตฟอร์มเชื่อมโยงครีเอเตอร์ทั่วเอเชียโดยมี 3 ผู้บริหารหนุ่มจากเกาหลีร่วมงานและประกาศความร่วมมือครั้งแรกในไทยด้วยการสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องรอดตาย Survive or Die ของผู้กำกับใหญ่กรพัฒน์และนักแสดงอินดี้อินทัศน์นับเป็นก้าวสำคัญของวงการบันเทิงไทยและเอเชีย네, 일단 저희는 이제 영화 감독님이랑 함께 쇼폼 드라마도 제작을 할 생각이고, 그리고 틱톡 샵을 통해서 저희는 이커머스까지 라이브 커머스 판매까지 할 생각입니다. 그리고 추후에는 연예 기획사로 거듭나서 걸그룹이나 아이돌을 제작하는 방향도 생각하고 있습니다. แต่ว่าหนึ่งในนั้นเลยก็คือเป็นผลงานที่ร่วมงานกับยิ่งใหญ่สตูดิโอใหญ่จริงสตูดิโอนะคะก็กับผู้กำกับพี่ใหญ่ที่กำลังจะทำเป็นช็อตฟิล์มมูวี่นะครับแล้วก็รวมถึงอนาคตเนี่ยการไลฟ์ติ๊กต็อกก็จะทำเป็นให้มันมีความเป็นอีคอมเมิร์ซมากขึ้นรวมถึงอนาคตเป็นแผนที่ใหญ่นิดนึงเลยก็คือเป็นสังกัดดูแลดารานักแสดงเนี่ยนะคะ 저희와 이제 파트너 계약을 맺으신 이제 영화 감독님께서 제작하신 영화이고, 저희가 또 후원사로 이번에 들어가게 돼서 굉장히 영광이고, 또 앞으로 이제 그런 배우분들과 저희가 또 틱톡 회사로 하나로 뭔가 좀 파트너 맺어서 함께 드라마나 영화를 좀 만들어 갔으면. 네.เป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ได้แบบเป็นสปอนเซอร์ให้กับหนังเรื่องนี้แล้วก็รวมไปถึงในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นเอเจนซี่ดูแลติ๊กต็อกเกอร์ต่างๆมากมายก็มีผลงานที่อยากให้ติดตามมากขึ้นนะครับ네, 10월 10일이었던 것 같습니다. ผมทราบก็น่าจะเป็นวันที่10 เดือนกรกฎาคม추후에 저희가 이제 한국에서 국내를 1등 회사이고 틱톡에서 또 전 세계에서도 1등을 했던 회사이기 때문에 이번에는 태국으로 와서 많은 틱톡에 관심이 있는 태국 분들을 저희가 유명한 크리에이터로 키워낼 생각입니다. อย่างที่ได้แจ้งไปในงานเลยนะคะว่าบริษัท Felicity ของเราเนี่ยที่มาจากประเทศเกาหลีเป็นอันดับ 1ในประเทศเกาหลีแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาตีตลาดที่ฝั่งประเทศไทยนะคะเราคิดว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้ตลาด TikTok ของประเทศไทยเนี่ยมีความเติบโตก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน일단 뭐 여기 태국 저희 지사 대표들이 준비를 하는데 너무 고생 많으셨다. 그리고 이제 태국 지사가 더 빨리 좀 성장하고 더 커져서 다음에 더 멋진 좋은 행사로 저희 같이 함께 할 수 있으면 좋겠습니다. จริงๆตอนนี้ก็คือแบบว่าทั้งประธานทั้งCEOทั้ง3 ท่านนะคะคือตั้งใจเตรียมงานอย่างหนักมากเลยก็คาดหวังว่าอนาคตสาขาฝั่งไทยก็อยากให้เติบโตตามที่ไทยสาขาฝั่งเกาหลี그거는 저희 태국 지사 대표들한테 한번 이야기하는 게แบบ CEO ฝั่งไทยอยากให้ฝากติดตามอะไรเพิ่มเติม 저희 펠리시티가 지금 한국을 포함해서 총 7개국 나라에서 운영이 되고 있는데 그 중에서 지금 오늘 여기 태국 지사 파티를 진행을 했던 거고 더 많은 분들이 저희 회사에 들어오셔서 좀 꿈과 희망을 가지고 더 좋은 같이 시너지를 낼 수 있는 그런 회사가 됐으면 좋겠습니다. ท่านทราบไหมคะว่าบริษัทของเรามีสาขาในต่างประเทศรวมประเทศเกาหลีเราเนี่ยมี7 สาขาเลยก็คืออยากให้ทุกท่านที่ความฝันที่เป็นครีเอเตอร์หรือว่าอยากทำคอนเทนต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเข้ามาอยู่ในบริษัทของเราแล้วก็ร่วมสร้างคอนเทนต์ดีๆร่วมกันไปแน่นอน 네, 저희도 사실 그걸 원해서 지금 저희 한국뿐만 아니라 총 7개국 나라에 에이전시 설립해서 키우고 있는 거예요. จริงๆก็มีแผนค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราเนี่ยมีสาขาถึงแบบ7 ประเทศเลยนะคะก็มีแผนที่จะทำคอนเทนต์จากแบบว่า7 ประเทศรวมกันหรือว่ามีการแบบคอลแลบระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกภูมิใจครับที่ว่าเขาเลือกเราที่จะมาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็มาร่วมงานกับเราครับโปรเจกต์นี้มันเป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายวันที่10 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ว่าพอจบจากโปรเจกต์นี้ก็มีโปรเจกต์ที่ร่วมกับทางเขาอีกเป็นพวกช็อตฟิล์มแล้วก็อาจจะเป็นพัฒนาเป็นหนังใหญ่ในอนาคตอีกครับ
ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง Felicity Thailand Entertainment นะครับที่เชิญดีมาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้แต่อย่างที่พี่ใหญ่บอกครับก็ภาพยนตร์ของเราภาพยนตร์เรื่องรอดตายเนี่ยที่จะเข้าวันที่10 กรกฎาคมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ Felicity Thailand ด้วยเหมือนกันก็ยินดีมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ครับแล้วก็ภาพยนตร์ของเราด้วยครับโอ้โหจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ครับก็คือเป็นการไล่ล่าอย่างหนักเลยจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของดิมเหมือนกันที่เล่นหนังแนวนี้แล้วก็พลิกบทบาทในแบบที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นไปบ่อยๆครั้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะครับหมายถึงตัวเราเองโหดอยู่เหมือนกันใช่ก็เป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราอยากจะทำอยู่แล้วอาจจะหาดูได้ยากในภาพยนตร์ไทยของบ้านเราในหนังแนวนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เต็มที่มากๆแล้วก็พี่ใหญ่ทีมงานนักแสดงคนอื่นที่ไม่ได้มาร่วมงานก็เต็มที่เหมือนกันครับแล้วก็ล่าสุดนี้คุยกับน้องแน็กแคนฉันครับน้องก็โทรมาก็โอเคกันแล้วเดี๋ยวนัดคุยกันนัดอะไรกันน่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ร่วมกับเกาหลีฝากภาพยนตร์เรื่องรอดตายด้วยนะครับวันที่10 กรกฎาคมนี้ครับเป็นทางเลือกใหม่ของหนังไทยลองเข้าไปดูครับว่าลองเปิดใจดูว่าหนังเรื่องนี้มันจะต่างกับหนังไทยเรื่องอื่นๆนะอยากให้ลองดูครับภาพยนตร์เรื่องล่อตายนะครับ10 กรกฎาคมก็อย่างที่พี่ใหญ่บอกครับมันเป็นแนวแอคชั่นทริลเลอร์ซึ่งจะหาดูได้ยากในภาพยนตร์ไทยบ้านเรานะฮะจริงๆก็มีน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องเป็นตัวหลักด้วยซึ่งอยากจะโปรโมทน้องเหมือนกันคือน้องตั้งใจเล่นมากเพราะว่าดีกับน้องต้องประกบกันทั้งเรื่องนะฮะคือเป็นการไล่ล่ากันแบบโอ้โหเชื่อเฉือนกันทุกวินาทีก็ขอฝากด้วยนะครับ10 กรกฎาคมนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ